Just ID Visitor M ระบบบันทึกผู้มาติดต่อที่บริษัทออกแบบให้ทุกพื้นที่ใช้งานได้เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและลงทะเบียนเข้าระบบก็สามารถใช้งานได้ทันทีเมื่อมีผู้มาติดต่อในพื้นที่สามารถบันทึกข้อมูลผู้มาติดต่อเลือกประเภทผู้มาติดต่อกรอกรายละเอียดว่ามาจากบริษัทไหนทะเบียนรถอะไรไปติดต่อใครกรอกวัตถุประสงค์ที่มาติดต่อและถ่ายรูปประกอบการติดต่อได้จากนั้นกดบันทึกรายละเอียดขึ้นบนคลาวด์เมื่อผู้มาติดต่อเข้าไปยังพื้นที่ระบบมีแอปพลิเคชันชื่อ Just ID One เพื่อทำการยืนยันการเข้าพบด้วยการทำ e-stamp ในการทำ e-stamp นี้ผู้ที่มาเข้าพบสามารถถ่ายรูปได้1ครั้งหรือจดโน้ตเพิ่มเติมได้และเมื่อผู้ที่มาติดต่อต้องการออกจากพื้นที่เจ้าหน้าที่ขาออกสามารถสแกน QR Code บัตรขาเข้าเพื่อดึงข้อมูลจากคลาวด์ให้ตรวจสอบได้ว่าผู้ที่มาติดต่อเนี่ยไปติดต่อใครบ้างและไปติดต่อจุดที่ตั้งใจนั้นจริงไหมและที่สำคัญเมื่อบันทึกออกแล้วระบบจะทำการบันทึกเวลาเข้าเวลาออกและคำนวณเวลาที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดให้เพียงเท่านี้ก็สามารถดูแลพื้นที่ได้อย่างง่ายดายอีกหนึ่งฟังก์ชันของ Just ID Visitor M ก็คือระบบบัตรสมาชิกระบบบัตรสมาชิกสามารถสร้างได้จากการเข้าไปที่หลังบ้านของ Just ID Visitor M แล้วสร้างบัตรสมาชิกขึ้นมาผู้ที่มีบัตรสมาชิกสามารถถือบัตรสมาชิกมาที่ทางเข้าและเจ้าหน้าที่ขาเข้าสามารถสแกน QR Code เพื่อให้ผู้ที่เป็นสมาชิกเข้าพื้นที่ได้และเมื่อผู้ที่เป็นสมาชิกจะออกจากพื้นที่สามารถให้เจ้าหน้าที่ขาออกสแกน QR Code เพื่อออกจากพื้นที่เท่านี้ Just ID Visitor M และระบบบัตรสมาชิกก็ช่วยให้ท่านประหยัดกระดาษและรักษาสิ่งแวดล้อมได้